เราอยู่ในรายการจับประเด็นข่าวใหญ่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะวันนี้โฆษกกรมสุขภาพจิตนายแพทย์อภิชาติจริยาวิราชมาคุยกับเราถึงอาการของไบโพล่าและแนวทางการดูแลคนเป็นโรคนี้นะคะคุณหมออภิชาติคะเมื่อช่วงที่แล้วคุณหมอเล่าให้เราฟังไปแล้วว่าเกิดจากพันธุกรรมและพอดีจะเกิดอาการอย่างไรนะคะอาการจะเกิดเป็นช่วงๆบางทีจะคล้ายๆโรคซึมเศร้าแต่บางทีก็จะมีอาการแบบเหมือนคนแอคทีฟผิดปกติเกินปกติอารมณ์ดีเกินปกติพูดมากเกินปกติใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินปกติแต่มันก็จะเป็นอาการที่เป็นระยะไปใช่ไหมคะค่ะคุณหมอคะทุกวันนี้ในโซเชียลในกระแสสังคมเนี่ยยิ่งตอนนี้คนใช้โซเชียลกันเยอะเลยเราจะเห็นบางคนก็แสดงอาการอะไรออกมาแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นไบโพล่าแสดงอาการอะไรออกมาแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าแบบนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะรับสื่อพวกนี้ยังไงอะโอเคคำถามนี้บอกว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าปัจจุบันเราหนีโซเชียลมีเดียไม่ได้นะครับแล้วเราอยู่ในสังคมเป็น Thailand 4.0 แล้วเนี่ยเราก็ต้องทันสมัยการจริงๆเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งน่ากลัวถ้าเราใช้เป็นแต่บางครั้งถ้าเราไม่มีความไม่มีภูมิคุ้มกันหรือไม่เท่าทันเขาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเกิดโทษได้เพราะว่าบางสิ่งที่เป็นเนื้อหาบางอย่างหรือวิธีการส่งต่อบางทีเนี่ยถ้าเราไม่เช็คก่อนเราก็อาจจะเข้าใจผิดหรือว่าเราอาจจะมีความเชื่อที่ผิดพลาดได้นะครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายๆคนจะถามบอกว่าถ้ามีคันส่งมาอย่างเงี้ยเราวิเคราะห์ได้ไหมว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้จากโซเชียลมีเดียจากคลิปนี้เราวิเคราะห์ได้ไหมต้องบอกว่าขนาดจิตแพทย์เองยังวิเคราะห์ไม่ได้เลยคือถ้าเห็นในโซเชียลอย่างเงี้ยคนที่เห็นเป็นอาการแล้วบอกว่าหมอวิเคราะห์อาการนี่หน่อยคุณหมอบอกไม่ได้จะทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้คือเพราะว่ามีสาเหตุหลายอย่างอย่างเช่นแบบสมมติว่ามีภาพผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้อยู่ที่สะพานอย่างเงี้ยจะบอกคนนี้เป็นซึมเศร้าจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าเราบอกไม่ได้เขาอาจจะถูกลอตเตอรี่แล้วดีใจอยู่กลางสะพานร้องไห้ด้วยความปิติก็ได้หรือจะทะเลาะกับแฟนแล้วก็เดี๋ยวก็ดีกันมีความสุขก็ได้ดังนั้นเนี่ยภาพมันจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆเนี่ยสาเหตุที่มาที่ไปเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับอันนั้นเราก็จะไม่สามารถวิเคราะห์จากเพียงแต่ภาพได้ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องวิธีการวินิจฉัยเราต้องมีการซักประวัติมีการพูดคุยมีการตรวจสุขภาพจิตก็คือคนนั้นเนี่ยจะต้องมานั่งอยู่ต่อหน้าหมอแล้วก็มีการพูดคุยกันใช่ไหมคะใช่อาจจะต้องซักถึงประวัติครอบครัวอาจจะต้องถามประวัติเยอะมากเลยนะครับเพราะว่ากว่าที่เราจะบอกคนนึงไม่สบายเนี่ยเราจะต้องมีความละเอียดรอบคอบสูงมากแล้วก็ต้องประเมินอย่างละเอียดจริงๆถึงจะบอกได้ว่าใครไม่สบายหรือเป็นโรคอะไรบางทีแบบเพื่อนกันในกลุ่มอะไรเงี้ยหรือว่าในที่ทำงานบางคนก็แบบแสดงอารมณ์อะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกอย่างเงี้ยเป็นไบโพล่าแน่เลยไบโพล่าพูดบ่อยๆอย่างเงี้ยคนที่ไม่เป็นเขาอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นขึ้นมาได้จริงๆอันเนี้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญทั่วโลกเลยเพราะว่าการที่เราเอาคำเหล่านี้มาพูดเล่นอย่างเงี้ยหรือมาวิเคราะห์ไปพูดกันไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการเอาอาวุธทิ่มคนอื่นแทงคนอื่นเราก็แทงตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าไบโพล่ามันคือชื่อโรคมันไม่ใช่คำที่ล้อเล่นมันไม่ใช่คำที่สนุกอ่ะเพราะว่าหลายๆคนที่เขาเป็นไบโพล่าจริงเขาฟังมาว่าเขาไม่สบายเหมือนคนเป็นเบาหวานน่ะก็จะไปล้อเขาเป็นเบาหวานเหรอความดันเราจะไปล้อว่าเขาเป็นความดันเหรอไม่มีใครชอบนะครับก็คือไบโพล่าคือโรคดังนั้นเนี่ยเราอย่าเอาคำนี้มาล้อเล่นนะครับแล้วก็เวลาที่เราโดนคนอื่นว่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ด้านบวกอยู่แล้วมันก็จะทำให้ความมั่นใจความรู้สึกสัมพันธภาพหรือหลายๆอย่างของคนที่โดนน่ะก็จะแย่ลงส่วนคนพูดเองเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันคือคนที่พูดบ่อยๆเนี่ยก็จะขาดความละเอียดอ่อนกลายเป็นคนหยาบกระด้างทางจิตใจกลายเป็นคนตัดสินคนอื่นโดยที่ไม่ได้ดูข้อมูลครบถ้วนทำไปเรื่อยๆเนี่ยความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วถามว่าอย่างนี้มันจะดีไหมหมอคิดว่าบางครั้งการเป็นโรคไบโพล่าเนี่ยไม่ได้น่ากลัวแต่คนที่ไม่สามารถเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้อะคนนั้นน่ากลัวอันนี้น่ากลัวกว่านะครับแล้วต่อไปเขาจะมีชีวิตยังไงอ่ะเขาจะไม่สามารถที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้แล้วหรือเขาจะไม่ได้มองเห็นว่าปัญหามันคืออะไรแล้วอ่ะอันนั้นแย่ดังนั้นหมอคิดว่าอย่าเอาคำพวกนี้มาล้อเล่นกันแล้วบางทีเนี่ยบางคนโดนล้อมากๆกลายเป็นซึมเศร้าขึ้นมาเพราะว่ามันโดนว่าโดนอย่างเงี้ยสม่ำอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยหมอว่าคนปกติก็จะเศร้านะครับเอาละค่ะแต่ว่าสมมุติว่าถ้าดิฉันเจอคนในครอบครัวแต่ดิฉันไม่ค่อยสนิทกับเขาอาจจะเป็นญาติห่างๆอย่างเงี้ยแล้วดิฉันฟังคุณหมอเนี่ยอาการแบบนี้เลยไม่ใช่อาการเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะเป็นอาการแบบเดี๋ยวก็เศร้า2-3 วันเดี๋ยวก็คึกคักเดี๋ยวก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยดิฉันเห็นแล้วล่ะแต่ว่าเคยจะถามเขาละเขาไม่ยอมรับตัวเองนะคะแล้วดิฉันก็เลย
อยากจะพาเขาไปรักษาอย่างเงี้ยดิฉันแบบแอบเรียกหมอมาจับตัวเขาไปรักษาเลยอย่างนี้ได้ไหมคะ โอเค อันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับจริงๆหมอจะแนะนำอย่างนี้ครับถ้าเป็นเบื้องต้นเนี่ยหมอคิดว่าเราอย่ารอจนกระทั่งแบบใครเป็นโรคละจนป่วยนะครับสมมติว่าเราเห็นคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักเนี่ยเริ่มซึมลง ค่ะ เริ่มแยกตัวเริ่มไม่มีความสุขหรือพฤติกรรมอารมณ์เขาเปลี่ยนแปลงเนี่ย ค่ะ เข้าไปรับฟังก่อน อ๋อเข้าไปถาม ใช่ ก่อน เข้าไป ว่ ถาม เป็น ก่อน อะไร ใช่ วันนี้ อ่า ค่ะ เพราะว่าบางทีการรับฟังเนี่ยบางทีอาจจะช่วยเขาหายจากทุกข์ได้เลยนะ เพราะบางส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้ป่วย แต่ว่า ค่ะ คืออาจจะเจอเรื่องทุกข์มา แต่ถ้าเกิดไม่มีใครเข้าไปฟังหรือไม่มีใครไปถามเนี่ยเขาอาจจะป่วยทีหลังได้ มันมีคำหนึ่งคือ power of listening ใช่ พลังจากการฟัง ถูกต้อง เรา เลย ฟังเขาเนี่ยเราอาจจะช่วยเขาได้ ใช่ครับ ค่ะ ดังนั้นฟังก่อนเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราคิดว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่เราวินิจฉัยในใจแล้วว่าแล้วไปพูดอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เกิดกำแพง ต่ ต่ อ อ ต้า ต้าน น ขึ้ ขึ้ น น มา มาจะ ค่ะ ยาก ดังนั้นเนี่ยฟังเขาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นลองพูดคุยกันดูลองรับฟังเป็นหลักก่อน ให้กำลังใจให้ความรักดูก่อนหลายๆคนดีขึ้น แต่ถ้าฟังแล้วอุ๊ยมันเยอะขึ้นมันเกินความสามารถเราที่เราจะช่วยเหลือหรือว่าอาการดูมันชัดเจนมากขึ้นจนมันคิดว่าอาจจะต้องปรึกษาแล้วล่ะ ถ้าเราไม่รู้จะคุยยังไงหรือไม่รู้ปรึกษาใครด่านที่1นะครับ ค่ะ สามารถโทรที่1323 13 1323 นะครับ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสายด่วนกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขก็คือโทรฟรี24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มีบุคลากรให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำเบื้องต้นก่อน อาจจะถามบอกได้ว่าหาหมอที่ไหนนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยจิตแพทย์ก็มีค่อนข้างหลายโรงพยาบาลแต่ว่า1323ช่วยได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าใกล้บ้านเรามีโรงพยาบาลที่มีจิตแพทย์แน่ๆเนี่ยก็พาเขาไปหาคุณหมอได้เลยแต่การที่พาเราบอกเขาเลยว่าการไปพบจิตแพทย์เนี่ยมันเรื่องปกตินะเดี๋ยวนี้ใครก็ไปกัน แต่บางทีเขาไม่เข้าใจไงถ้าเขาไม่ยอมไปอย่างที่ดิฉันถามว่า ถ้าเราแบบพาคนมาจับตัวเขาไปเลยอย่างเงี้ยจับตัวขึ้นรถไปเลยอย่างเงี้ยเราผิดไหม จริงๆตามกฎหมายเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราพบว่าคนคนนี้เขามีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเอง หรือว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อบางคนอาจจะหงุดหงิดแล้วอาจจะมีเกิดปัญหาตามมาเกี่ยวกับผู้อื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยหมอคิดว่าลองแจ้งที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐก่อนได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ อ๋อ ซึ่งก็จะมีเขาก็อาจจะมาช่วยเหลือในการที่พาคนไข้ไปส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าในกรณีที่อาการยังไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยหมอแนะนำว่าอาจจะโทร1323ก่อนว่า ค่ะ จะรับมือยังไงเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการรับมือวิธีการพูดคุยไม่เหมือนกัน อ๋อ บางคนเราใช้วิธีการคุยที่ไม่ถูกวิธี บางครั้งเขาอาจจะต่อต้าน ค่ะ หลายๆ คนพอโทรไป1323เนี่ยเขาแนะนำที่ว่าเหมาะกับแต่ละคนยังไง คนไข้ยอม อ๋อ ก็คือโทรไป 1323 เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะถามเราละว่าคนนั้นเป็นอาการยังไง ใช่ ยังไง คุณลองไปคุยกับเขาอย่างนี้ วิธี สิ ไหน อย่างนี้สิอ๋อ อันนี้จะง่ายกว่าคุย ค่ะ บอกว่า ค่ะ บอกว่าถ้าทุกคนเป็นครอบครัวกันเป็นคนไทยจริงๆข้อดีของคนไทยคือ เรามีความรักเรามีเอื้อเฟื้อเผ่าแผ่กันแล้วเราอยู่ในสังคมที่เป็นญาติกันอย่างเงี้ย ค่ะ การคุยดีๆบางทีเนี่ยช่วยได้ ค่ะ แต่เราต้องเริ่มจากรับฟังก่อน แล้วก็ให้เขาเห็นก่อนว่าเราอยากช่วยเหลือ แต่ถ้าเราไปเราตัดสินเขาเลย เราว่าเขาเลยเราดุเขาเลย อันนี้จะยากเพราะเรื่องนี้แหละ ค่ะ นะครับดังนั้นใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ แต่โรคนี้เนี่ยถ้าเป็นแล้วและเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องตามที่คุณหมอบอกว่ารับยา แล้วก็มีการบำบัดทางจิตต่างๆเนี่ย ครับ หายขาดได้ไหมคะ ด่านที่ 1 ถ้าเกิดรักษาต่อเนื่องทานยาครบหายอันดับ 1 หายได้ หายได้คือหายขาดไม่กลับมาเป็นอีกเลย คำว่า เหรอ หายในที่แรกเนี่ยคือไม่มีอาการเลย ใช้ชีวิตดีมาก บางคนใช้ชีวิตดีกว่าก่อนป่วยอีก งานการบางกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวทำงานได้ดีเลย อันนี้คือหายจากอาการ ค่ะ แต่ว่าการที่จะหายจากโรคคือไม่เป็นซ้ำแล้วเนี่ยต้องกินยานานพอต่อเนื่อง นานพอนี่หลายปีหรือเปล่าคะ แต่ละคนไม่เท่ากันแต่ก็เป็นหลักปี โอ้ นะครับแต่ว่าให้คุณหมอเป็นคนประเมินนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดกินยาบางที 1-2 เดือนหายจากอาการละ ค่ะ ใช้ชีวิตมีความสุขมากเลย อืม หาเงินได้เต็มที่เลย ค่ะ และจากนั้นเนี่ยกินนานพอเพื่อให้เกิดการหายขาด ค่ะ แต่ละคนจะไม่เท่ากันนี่ขอให้ปรึกษาคุณหมอ ก็คือ นะ สา รับ มารถหายขาดได้ ใช่ แต่ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอตลอด ใช่ และจะแปลว่ารักษาแล้วก็หายรักษาแล้วก็หายนี่ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่า ใช่ สิ่ง ไหมคะ ถ้าเกิดว่าพออาการหายไปอาการปุ๊บบางคน ค่ะ เนี่ยหยุดกินยาไปเอง เอ เพ อ ราะ ใช่ก็ ฉัน หาย หาย แล้ แล้ว ว นี่ไม่มีอาการอะไรอย่างเงี้ย พอเป็นซ้ำถ้ายิ่งเป็นซ้ำบ่อย ค่ะ ยิ่งเป็นหลาย ๆ รอบ ค่ะ โอกาสจะเลื้อรังจะสูง โอ้ และอาการจะหนักขึ้นเรื่อย ๆ ยาเดิมจะใช้ต้องเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อย ค่ะ ๆ นะครับ อันนี้ก็จะมีปัญหาตามมา คำถามสุดท้ายค่ะ เราเห็นหลาย ๆ โรคอย่างโรคเบาหวานเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดโรคไตตามมา อย่างไบโพล่าเนี่ยนะคะแม้ว่าจะไม่ได้เป็นอาการทางร่างกาย เพราะว่ามันสั่งมาจากสมอง แต่มันอาจจะทำให้เกิดโรคทางร่างกายอื่น ๆ ได้ไหมคะ จริง ๆ ต้องบอกครับว่าไบโพล่าเองเนี่ยก่อปัญหาตามมาเยอะ อ๋อเหรอคะ มากนะครับ เช่นอะไร จริง บ้างคะ ๆหนึ่งถ้าไม่ได้รักษาเนี่ยด้านเศร้าจะฆ่าตัวตาย อืม ก่อนที่จะป่วยเป็นโรคอื่นเนี่ยจะตายก่อน จะตายก่อน เพราะว่า อืม จะเศร้าจนฆ่าตัวตายนะครับ ค่ะ ส่วนด้านคืนเคลงเกินเหตุเนี่ย
อาจจะเกิดปัญหาตามมาอย่างเช่น อดหลับอดนอนความดันขึ้น ค่ะ เพราะเขาจะไม่นอนเขาจะกินมากบางคนน้ำหนักตัวขึ้นเยอะ อ๋อ จนกลายเป็นแบบเบาหวานกำเริบหรือเป็นเบาหวานไขมันความดันนี่ได้หมดเลยนะครับสุขภาพร่างกายอยู่ที่ป่วยโรคอื่นอาจจะแย่ลงหมดเพราะว่าในช่วงที่มั่นใจเกิดเหตุก็จะไม่ค่อยรักษาโรคอื่นจะไม่ยอมกินยาคิดว่าตัวเองไม่เป็นไร ค่ะ ด้านเศร้าเองก็จะไม่ค่อยกินยาก็อยากตายก็ไม่อยากรักษา ค่ะ โรคที่เป็นอาจจะแย่ลง ค่ะ อาจจะเป็นโรคใหม่ ๆ ตามมาอีกนะครับ อ๋อ ด้านที่คืนเคงเกินเหตุเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีความคิดขยันผิดปกติ ก็จะไปทำลงทุนอะไรจนพัง จนกลายเป็น อาจจะทำให้ชีวิตพัง พังเลย ก็ได้ บางคนเนี่ยพอเป็นไบโพล่าทีเนี่ยเสียสูญเงินหมดทั้งชีวิตเลย กลายเป็นคนมีปัญหาหนี้สินตามมาดังนั้นปัญหาเนี่ยมีตั้งแต่ปัญหาโรคภัยทางกายโรคทางจิตเวชมีปัญหาเรื่องของเศรษฐฐานะการเงินจนเป็นหนี้ โอ้โห ครบเลยดังนั้นรักษาดีกว่า ค่ะ เทรนด์ปัจจุบันเนี่ยถ้า 20 10 กว่า 20 30เนี่ย ค่ะ เขาจะบอกการพบจิตแพทย์อ้าวว่าปกตินี่เป็นไปก็มีซึมเศร้าก็มีนอนไม่หลับวิตกกังวลใครก็ไป ค่ะ คือไม่สบายไปหาหมอรักษาก็หายก็จบ ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากมองว่ากลัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นอายุเยอะหน่อย อ๋อ ซึ่งต้องระวังนะครับ ถ้าใครกลัวนี่ถือว่าเชยแล้ว เพราะ นะ ฉะ ครั นั้ บ นถ้าเกิดว่าไม่อยากแก่ไม่อยากเชยเนี่ยไปหาจิตแพทย์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องทันสมัย ปกติเลย อ่ะ นะครับ ถามอีกคำถามหนึ่งแหม่เพิ่งคิดขึ้นมาได้ แล้วสมมุติว่าเรื่องที่เราไปคุยกับหมอเนี่ย ครับผม เป็นความลับอย่างเงี้ย โอ้รับแน่นอน เหรอมันจะไม่แพร่งพรายออกไปใช่ไหมคะ ไม่มีทางออกไปแน่นอนนะครับ จริงๆ เรื่องที่เป็นการที่คุยกันอยู่ในห้องเนี่ยมันจะอยู่เพียงเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าการรักษาความลับของคนไข้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของการมาพบจิตแพทย์ ค่ะ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะมาหาคุณหมอนะครับ เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะนายแพทย์อภิชาติจริยาวิราชโฆษกกรมสุขภาพจิตค่ะ ขอบคุณ ได้รับ ครับ ความรู้ ยินดีครับ มากเลยทีเดียวนะคะ ไว้โอกาสหน้าชวนคุณหมอมาอีก ยิน นะคะ ดีครับผม ค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับจับประเด็นข่าวใหญ่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ 4 ทุ่มททบ 5 ค่ะ วันนี้ดิฉันและคุณหมออภิชาติลาไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ